นี้เลี้ยวขวาซ้ายนิดนึงซ้ายหน่อยเราจะไปทางซ้ายนะครับคัดไปทางซ้ายหน่อยเอาละครับเราจะจุดตรงนี้แล้วครับแก่งนี้ขวาหน่อยซ้ายไปเลยเอาละครับนั่งที่ตรงนี้แก่งลอยอีก1แก่งนะครับจากคำเรียนกันไปซื้อขายหุ้นไทยพลิกคว่ำพลิกหายตื่นเต้นตอนนี้เราก็มาตื่นเต้นกับการล่องแก่งนะครับเลี้ยวซ้ายครับหน่อยเลี้ยวซ้ายรอดไปครับรอดขวาหน่อยเขาวังข้างหน้าขวาหน่อยขวานิดนึงเขาวังรอดจะซ้ายกลับตรงนี้ขวาอีกนิดนึงทิศทางตกวังสายทองนะครับนี่เห็นอะไรไหมครับเมื่อกี้โอ้ตอนนี้ขึ้นทางของ